สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับตัวแปลงร่างจากค่าย EMG นะครับ Style Industry Model S SMG ครับก็ตัวนี้จะใช้กับตัว SIG ของ VFC นะครับก็ใช้ได้ทั้ง M18 แล้วก็ M17 เพราะตัวคันลังนี่มันดึงได้ทั้ง2ตัวก็ต่างกันแค่ตัวความยาวสไลด์ครับหน้าตาโดยรวมเวลาประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมาด้วยกล่องกระดาษสีเทานะครับแล้วก็มีตาโลโก้ Style Industry อยู่ด้านหน้าครับแล้วก็เป็นลายเส้นของ EMG ก็จะมีสติกเกอร์ตัว EMG แปะไว้อยู่อันนี้โลโก้ครับตัวกล่องก็จะมาเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีไม่มีอะไรเลยมีกล่องโล้นๆด้านข้างก็จะมีตัวคำเตือนแล้วก็คู่มือเบื้องต้นว่าใช้งานยังไงแต่ว่าไม่มีวิธีประกอบด้านข้างก็จะมีโลโก้ EMG กับ Style Industry ครับด้านนี้ก็จะมีระบุคำเตือนในภาษาต่างๆนะครับเพิ่มเติมเข้ามาส่วนอีกด้านนึงก็จะบอกว่าตัวนี้ใช้สำหรับรุ่นอะไรก็จะเป็น VFC M18 กับ M17 นะครับพอประกอบแล้วตัวหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับสีดำก็คล้ายๆกับตัวพื้นสั้นแต่ว่าจะมีเหมือนกับมีมือจับข้างหน้านั่นเองอันนี้ก็จะเป็นด้านบน upper มันจะเป็นอลูมิเนียม CNC นะครับด้านล่างมันจะเป็นโพลิเมอร์ก็ลวดลายก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นงานโปรโตไทป์ก็คือเป็นต้นแบบดังนั้นมันก็จะดูแปลกตาไปนิดนึงก็เป็นต้นแบบเขาเอามาโชว์เมื่อปี 2019 กับในงานของ Industry Style Industry ด้านบนก็จะมีรางพิทากินี่ครับพร้อมกับคันลังด้านหลังเอาไว้ดึงสไลด์คล้ายๆกับ M4 เลยด้านหน้าทางด้านขวาก็จะมีตัวโลโก้ Style Industry กิ๊บมือก็จะเป็นเหมือนSIG P320 เลยครับด้านหน้าก็จะมีตัวไว้เป็น Hand Stop ไว้จับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็สามารถปลดสไลด์เซฟอะไรได้เหมือนกันก็คืออันนี้ก็ปลดสไลด์ด้านนี้ด้านถ้าถนัดมือขวาก็สามารถใช้สวิตช์ใช้อะไรได้เหมือนกันปลดแม็กฝั่งนี้ได้ด้วยก็เวลาดึงสไลด์ก็จะใช้คันล้างด้านบนครับเป็นตัวดึงคันล้างตัวนี้มันจะเป็นโพลิเมอร์นะครับไม่ได้เป็นCNC ดังนั้นไม่แน่ใจอายุการใช้งานมันเหมือนกันแล้วขั้นตอนการประกอบนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตัว VFC M18 หรือ M17 มาครับอันนี้เอา M17 มานะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องถอดล่างมันก่อนโดยการปลดสไลด์ครับแล้วก็ถอดตัวสไลด์ด้านบนก็ขึ้นสไลด์แล้วก็ปลดตัวแขวนสไลด์ออกแบบนี้จากนั้นเราก็ต้องเอาตัวล็อกสไลด์เพื่อที่จะเอาเฟรมออกมาครับก็ดึงออกมาแบบนี้ไม่มีพินไม่มีอะไรก็ค่อนข้างเอาออกง่ายกว่าก๊อกพอสมควรแต่คราวนี้ก็จะลั่นแฮมเมอร์ออกหรือไม่ลั่นก็ได้แล้วแต่สะดวกถ้าลั่นก็คือมันก็จะมีเรื่องสปริงตรงแฮมเมอร์ที่มันอาจจะไม่ค่อยหลุดแค่นั้นเองแต่ถามว่าไม่ลั่นก็ได้เหมือนกันก็ค่อยๆขยับเลื่อนมาด้านหน้าครับเพื่อที่จะให้ตัวโครงเฟรมทั้งหมดมันออกมาก็อาจจะแน่นนิดหนึ่งก็เรียบร้อยครับออกมาก็จะได้เฟรมออกมาแล้วชุดยิงแต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเอาออกมาด้วยก็คือตัวล็อกแม็กครับตัวล็อกแม็กตัวนี้มันจะไม่มีอยู่ในชุดดังนั้นก็ต้องเอาออกมาด้วยก็ออกง่ายๆโดยการดันด้านนี้ครับเราต้องมีเข็มเล็กๆอันนึงถ้ามันขนาดเล็กพอเวลาจิ้มไปแล้วมันจะหลุดเองครับก็ดันเข้าไปแล้วก็ง้างขึ้นดันเข้าไปแล้วก็ง้างขึ้นถ้าขนาดเข็มมันถูกต้องเนี่ยมันจะสามารถดึงออกมาได้ง่ายแบบนี้ครับเราก็ดึงตัวนี้ออกมาตอนจะเอาออกมานี่ก็ระวังมันจะมีสปริงตัวหนึ่งสปริงอยู่ด้านในตรงนี้เป็นสีดำๆแบบนั้นครับนี่ก็เป็นปลดตัวล็อกแม็ก
สปริงตัวนี้จะไม่ได้ใช้ครับเพราะเราจะใช้กับตัวสปริงที่แถมมากับชุดคิดครับส่วนที่ใช้ก็จะมีสไลด์ตัวชุดยิงตัวล็อกสไลด์แล้วก็ตัวปลดแม็กชิ้นส่วนประมาณนี้ครับในชุดจะไม่มีพันท้ายมาให้อันนี้เอาพันท้ายจาก MCX มานะครับของ Six Air เหมือนกันก็เป็นรางพิตากินี่ใส่เข้าไปก็จะเข้าตัวล่องที่มันเว้าไว้ก็ดูสวยงามดีแต่ว่าจะค่อนข้างหนักไปหน่อยถ้าตัวเฟรมมันเฉยๆจะแค่700 กรัมแต่ว่าตัวพันท้ายมันจะหนักกว่าตัวเฟรมมันอีกโดยรวมมันก็ประมาณประกอบเสร็จแล้วก็ประมาณเกือบ2 โลครับอันนี้ตัวสปริงตัวล็อกแม็กที่เขาแถมมาให้นะครับมันก็จะเป็นสปริงที่ไว้ใช้กับตัวชุดคิดตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งแล้วก็ยาวกว่าใช้ตัวเดิมไม่ได้เพราะว่ามันจะสั้นแล้วมันจะไม่ล็อกครับจะใส่อันนี้ก่อนเลยก็ได้ก่อนอื่นแล้วก็เอาตัวปลดแม็กมาเอาสปริงวางเข้าไปครับเสร็จแล้วก็เข้าท่าเดิมก็คือเสียบเข้าไปตามรูปลดแม็กตรงนั้นครับเสียบด้านนี้เอาสปริงหันด้านหน้าครับก็ค่อยๆใส่เข้าไปครับระวังสปริงหลุดก็จะดันเข้าไปในร่องตรงนั้นจะทำยากนิดนึงเพราะว่ามองจากกล้องเสร็จปุ๊บเข้าไปในรูเราก็ดันไว้ครับแล้วเราก็เอาตัวที่เราปลดล็อกตรงนั้นเอามาเสียบก็จะเข้าร่องพอดีเรียบร้อยกึกเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ล็อกแม็กได้แล้วแต่ว่ามันจะดูแบบหลวมๆเสียวๆหน่อยเวลาใส่ก็ประมาณนี้ครับใส่ไปล็อกกึกต้องใส่ให้ดังให้มันล็อกแน่นมันไม่งั้นมันจะหลุดก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวล็อกแม็กต่อไปก็มาถอดตัวชุด upper กับ lower กันครับจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ครับก็ไขน็อตตัวนี้ออกก่อนก็เป็น6 เหลี่ยมน็อตตัวนี้มันจะมีน็อตกับยางวงเล็กๆอันหนึ่งครับจากนั้นเราก็ต้องดันไอตัวพินตรงนั้นออกไปก่อนถึงจะแยกตัว lower กับ upper ออกได้ครับตัวนี้เก็บไว้ก่อนแล้วก็เลื่อนออกไปก็จะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ก็ด้านล่างเป็นโพลิเมอร์ด้านบนจะเป็น CNC อลูมิเนียมตัวคันลังก็จะเป็นโพลิเมอร์เหมือนกันครับตัวคันลังหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ดูก็คงแข็งแรงแหละตัวด้านหน้าที่เป็นเงี้ยงก็จะเอาไว้เกี่ยวกับตัวสไลด์ครับเพื่อที่จะขึ้นลำอันนี้ก็จะเป็นตัว upper ที่เป็น CNC มันก็จะเป็นชิ้นๆแล้วก็เขาจะไขน็อตติดกันครับก็ไม่มีอะไรเป็นแค่โครงเอาไว้ครอบเฉยๆก็น้ำหนักค่อนข้างเบาครับเวลาเสียบคันลังก็แค่เสียบตามร่องมันไม่ได้ยึดกับอะไรครับก็แค่เสียบไว้เฉยๆแล้วมันจะมีตุ่มตรงนั้นนะครับไปล็อกกับตัว upper ตึกประมาณนี้แค่นั้นเองโอเคคราวนี้เรามาประกอบตัว lower กันก่อนก็คือใช้ตัวเฟรมที่เราถอดมาผมต้องใส่พันท้ายก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวใส่ upper ไม่ได้ครับพันท้ายตัวนี้มันต้องเสียบจากข้างบนลงมาก็ไม่มีอะไรครับไขน็อตออกก่อนไขน็อตเสร็จแล้วก็สวมเข้าไปในตัวรางพิทากินี่ด้านหลังอันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่หรือจะใช้เป็นท้ายพับก็ได้ใช้ได้หมดแล้วครับเป็นรางพิทากินี่ด้านหลังก็อันนี้ท้าย MCX ก็คือเสียบเข้าไปเลยแต่ว่ามันจะมีประเด็นนิดนึงคือตอนที่ระยะมันต้องเอาให้มันลงกับตัว upper ที่เขาเว้าล่องเอาไว้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาตอนที่พับพันท้ายเนี่ยมันจะชนกับตัว upper ก็ต้องระวังนิดนึงก็พอสวมไปปุ๊บก็ลองเสียบเข้าไปดูครับว่ามัน
ได้ที่หรือยังถ้าไม่ได้ก็อาจจะกดลงไปหน่อยแล้วเราก็ขยับตัวไอ้แท่งพันท้ายเข้าไปลองล็อกดูว่ามันติดไหมก็ถ้ามันติดหรือยังไงก็ขยับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับให้มันเข้าร่องมันถ้ามันพอดีเนี่ยเวลารูดพันท้ายก็คือมันจะลื่นปื๊ดเลยไม่ติดกันอะไรเลยก็ประมาณนี้เมื่อไล่ระดับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวล็อกพันท้ายมาใส่ครับแล้วก็ไขน็อตก็เป็นอันเสร็จพิธีของพันท้ายของ MCX อันนี้มาดูประกอบชุดโลเวอร์ครับก็เอาชุดยิงมาครับที่เราถอดไว้เมื่อกี้ก็เอามาสวมได้เลยไม่ต้องทำอะไรไม่มีล็อกอะไรนั้นก็สวมตัวไกเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับทีนี้มันจะติดตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเซฟตัวล็อกเซฟที่อยู่ด้านหลังครับอันนี้ต้องง้างตัวตรงปีกตรงนั้นออกไปหน่อยหรือใครถอดแล้วหาพินมาใส่เพื่อที่จะไม่มีเซฟก็จะสะดวกเลยไม่ต้องมาง้างตรงนี้ถอดเข้าถอดออกใส่ง่ายนี้เวลาใส่ก็จะแน่นนิดนึงก็มันจะต้องเอาดันไปข้างหน้าหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆดันประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆถอยตัวชุดยิงเข้าไปในร่องก็จะได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วรูล็อกสไลด์ก็จะตรงแล้วคราวนี้เราก็เอาตัวอะไรแขวนสไลด์มาใส่ล็อกเสร็จเรียบร้อยใส่ชุดยิงไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่ามันจะมีนิดนึงก็คือตัวเซฟมันจะค่อนข้างแน่นสำหรับเวลาใส่ชุดคิดอาจจะต้องไปเจียอะไรกันนิดหน่อยมั้งก็พอใส่เสร็จปุ๊บก็ลองเทสระบบดูว่ามันลั่นไกลได้ไหมเข้าเซฟได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับจากนั้นก็เอาสไลด์มาใส่ก็เสียบเข้าไปตอนเสียบเข้าไปนี่อาจจะยากนิดหนึ่งก็ใช้ดินดันจากด้านหน้าครับล็อกเสร็จปุ๊บกดสไลด์เรียบร้อยใส่ชุดคิดเสร็จแล้วครับต่อไปเราก็เอาตัวเขาเรียกว่าอะไรอัปเปอร์มาสวมอันนี้ลองเทสเนี่ยครับเทสใช้ได้ก็โอเคแล้วจะแข็งพอสมควรเลยตัวเซฟไม่แน่ใจเป็นทุกตัวหรือเปล่าลองใส่แมกกาซีนดูแขวนสไลด์ได้ไหมอะไรประมาณนี้โอเคกดสไลด์ดันไกลได้ก่อนที่จะประกอบก็ลองเทสดูสักรอบก็ดีครับจากนั้นเราก็เอาตัวอัปเปอร์เอามาสวมก็มันจะมีร่องด้านหน้าครับไอ้ด้านหลังก็แค่สวมเข้าไปให้มันตรงระยะมันแล้วก็เอาร่องด้านหน้าเข้าไปในรางแล้วก็ดันเข้าไปเรียบร้อยเสร็จแล้วจากนั้นเราก็เอาพินที่เราถอดไว้เมื่อกี้เอามายัดใส่แล้วก็ไขน็อตครับก็ดันถอยหลังไปนิดนึงก็จะเข้าร่องแล้วก็ดันแล้วก็เอาน็อต2ตัวกับยางน็อตกับยางที่เมื่อกี้ถอดไปเอามาใส่ที่ตัวพินจริงๆไม่ใส่มันก็ไม่หลุดนะไม่แน่ใจว่าเขาออกแบบมายังไงแต่มันดูแบบทุเรศยังไงไม่รู้น่าจะมีดีไซน์ที่ดีกว่านี้หน่อยหนึ่งก็ไขน็อตเข้าไปไม่ต้องไขพอตึงพอครับไม่ต้องไขแน่นมากเพราะมันไขตึงไปยางกระปิ้นก็ไม่มีประโยชน์ดีๆยังไงก็ไม่หลุดครับเสร็จแล้วก็ลองชักดึงดูว่าใช้ได้ไหมโอเคตัวคันลังมันจะไปดึงตัวตรงหน้าหัวสไลด์ครับดังนั้นก็ถ้าหัวสไลด์มันเกินจากขนาดของ M17 มันจะใช้ไม่ได้อย่างพวกใส่หัวคอมอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้ต้องถอดออกครับลองเทสใส่แมกกาซีนต้องดันไปนิดนึงมันจะแน่นๆก็ขั้นตอนประกอบร่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ไม่ยากเย็นอะไร
ลองเทสยิงก็อันนี้ลองใส่เทเซอร์เข้าไปครับก็จะเป็นพ่นไฟประมาณนี้เทเซอร์พ่นไฟก็ถือว่าโอเคไม่ติดใช้ได้ครับลองผิดลองถูกดูไม่ต้องเจียครับอันนี้ถือว่าโอเคทีเดียวสำหรับความแม่นหรือกลุ่มกระสุนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวเดิมครับเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแค่รูปแบบการใช้งานเท่านั้นเองก็พ่นไฟยิงเทเซอร์ได้ปกติใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนะครับเผื่อใครสนใจขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ